เสียงแต่รถดังขึ้นเป็นระยะบนถนนใจกลางกรุงเทพท่ามกลางความวุ่นวายของผู้คนที่เร่งรีบวสินทร์ชายหนุ่มวัย27 ปีในชุดสุดหรูราคาแพงกำลังเดินอย่างรีบร้อนผ่านฝูงชนเขาต้องรีบไปประชุมสำคัญที่สำนักงานใหญ่ของบริษัททันใดนั้นเขาก็รู้สึกหายใจติดขัดหัวใจเต้นแรงและเหงื่อก็เริ่มผุดซึมตามใบหน้าเขารู้ดีว่านี่คืออาการของโรคหอบหืดที่เขาเป็นมาตั้งแต่เด็กชายหนุ่มพยายามหายใจเข้าออกช้าๆแต่อาการกลับแย่ลงเขาเริ่มมองหาที่นั่งพักแต่ไม่มีที่ว่างเลยคุณคุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะเสียงแหบแห้งของหญิงชราดังขึ้นจากด้านหลังวสินทร์หันไปมองเห็นหญิงชราในชุดเสื้อผ้าเก่าๆกำลังมองเขาด้วยความเป็นห่วงเธอถือถุงผ้าเก่าๆใบใหญ่ไว้ในมือใจเย็นๆนะคะคุณหายใจช้าๆค่ะเธอพูดพลางล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าเสื้อหยิบยาพ่นออกมายาพ่นนี้มันจะช่วยคุณได้นะคะหญิงชราส่งยาให้วสินทร์ ชายหนุ่มรับมาอย่างงงๆแต่เขาก็รีบใช้มันทันที หลังจากพ่นเข้าไป2-3ครั้งอาการของเขาก็เริ่มดีขึ้น ขอบคุณมากนะครับคุณป้ายาของคุณป้าช่วยผมได้มากเลยครับชายหนุ่มพูดพร้อมกับหายใจคล่องขึ้นหญิงชรายิ้มบางๆก่อนจะตอบด้วยความโล่งอกไม่เป็นไรจ้ะป้าดีใจที่ช่วยคุณได้ว่าแต่คุณเป็นโรคหอบมานานแล้วเหรอคะชายหนุ่มพยักหน้าก่อนจะตอบว่าครับผมเป็นมาตั้งแต่เด็กแต่ปกติผมจะพกยาติดตัววันนี้ผมรีบไปหน่อยก็เลยลืมนะครับในขณะที่วสินทร์กำลังพูดสร้อยคอที่เขาห้อยอยู่ก็หลุดออกมานอกเสื้อเผยให้เห็นจี้หยกรูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวหญิงชราเห็นจี้นั้นก็เบิกตากว้างมือสั่นเทาเล็กน้อยจิจี้นั้นอ๋อจี้นี้เหรอครับผมใส่มาตั้งแต่จำความได้แม่บอกว่าเป็นของขวัญวันเกิดนะครับ หญิงชราเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาว่ามันสวยงามดีชายหนุ่มรู้สึกแปลกๆกับท่าทีของเธอแต่เขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากก่อนจะลุกขึ้นยืนเพราะวันนี้เขามีงานสำคัญด่วนขอบคุณคุณป้าอีกครั้งนะครับที่ช่วยผมไว้ผมต้องรีบไปแล้วครับระวังตัวด้วยนะคะคราวหน้าก็อย่าลืมพกยาติดตัวด้วยล่ะ ครับขอบคุณมากครับวสันต์ยิ้มให้หญิงชราก่อนจะรีบเดินจากไปแต่ในใจของเขากลับรู้สึกคุ้นเคยกับวิธีที่หญิงชรานั้นดูแลเขาอย่างบอกไม่ถูกราวกับว่าเคยได้รับการปฏิบัติแบบนี้มาก่อนหญิงชรานั้นมองตามหลังวสินทร์ที่เดินจากไปน้ำตาบัดนี้เธอรู้แล้วว่าชายหนุ่มคนนี้คือลูกชายคนโตของเธอ เพราะรูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนั้นเป็นของตระกูลเก่าแก่ที่ไม่มีใครเหมือนเธอหยิบถุงผ้าขึ้นมาแล้วก็เดินกลับบ้านด้วยความรู้สึกที่สับสนทั้งดีใจเสียใจปะปนกันไปเธอได้พบลูกชายที่จากไปเมื่อ20 ปีที่แล้วแต่กลับไม่กล้าบอกความจริงด้วยความละอายที่ต้องยกลูกให้กับคนอื่นเลี้ยงดู ขณะเดียวกันวสินทร์ที่เพิ่งเดินทางมาถึงที่ทำงานก็ยังคงนึกถึงเหตุการณ์เมื่อสักครู่เขารู้สึกว่ามีบางอย่างคุ้นเคยในตัวหญิงชราคนนั้นแต่ก็ไม่สามารถนึกออกว่ามันคืออะไรกันแน่วันนาเดินทางกลับมาถึงบ้านพักเก่าๆในชุมชนแออัดแห่งหนึ่งหัวใจของเธอยังเต้นแรงไม่หยุดจากเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้น เธอวางถุงผ้าลงบนโต๊ะผุพังเล็กๆในห้องแคบๆแม่กลับมาแล้วเหรอครับเสียงทุ้มของวสันต์
ดังมาจากห้องด้านในเขาก็คือลูกชายคนเล็กที่มีนิสัยต่างกันสุดขั้วกับพี่ชายแต่แม่ก็รักลูกเท่ากันจ้ะแม่กลับมาแล้วหญิงชราตอบพลางนั่งลงบนเก้าอี้ไม้เก่าๆวสันต์เดินออกมาจากห้องมองสภาพมอมแมมเล็กน้อยของแม่วันนี้แม่ไปไหนมาเหรอทำไมกลับเร็วจังหญิงชรามองลูกชายเล็กน้อยด้วยสายตาที่อ่อนโยนแต่ในใจกลับรู้สึกเจ็บปวดเมื่อนึกถึงลูกชายอีกคนที่เพิ่งได้พบเมื่อสักครู่แม่ไปเจอพี่ชายของลูกมาพี่ชายแม่หมายความว่ายังไงครับพี่วสินทร์น่ะเหรอครับนางวรรณาพยักหน้าน้ำตาซึมก่อนจะเล่าต่อว่าวสินทร์ดูเหมือนจะเป็นผู้บริหารระดับสูงดูจากการแต่งตัวที่ดูภูมิฐานและแม่ก็ได้ช่วยเขาตอนที่โรคเก่ากำเริบระหว่างที่เล่านางก็ดูตื่นเต้นมีความสุขปนความเศร้าวสันต์นิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะถามเสียงเรียบขึ้นว่าแล้วยังไงต่อล่ะเขาจำแม่ได้ไหมไม่แม่ไม่ได้บอกเขาเอ้าแล้วทำไมแม่ไม่บอกเขาไปเลยพี่เขารวยนะถ้าเขารู้ว่าเราพอนางวรรณาตวาดลั่นทำให้วสันต์ชะงักแม่ไม่ต้องการอะไรจากพี่เขาแม่แค่ดีใจที่ได้เห็นหน้าเขาได้รู้ว่าเขาสบายดีวสันต์เงียบไปเขามองแม่ด้วยสายตาที่ผสมระหว่างความสงสารและความเข้าใจในขณะเดียวกันที่คอนโดหรูใจกลางเมืองวสินทร์นั่งอยู่บนโซฟาตัวใหญ่มือถือแก้วไวน์สายตาจับจ้องไปที่หยกพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวในอีกมือข้างหนึ่งคุณวสินทร์คะเสียงแม่บ้านดังขึ้นมีโทรศัพท์จากคุณลินดาค่ะวสินทร์รับสายแล้วก็พูดกรอกไปว่าไงลินดาพี่วสินทร์วันนี้เป็นยังไงบ้างคะหนูได้ยินว่าพี่มีอาการหอบกำเริบเสียงอ่อนหวานของลินดาดังมาตามสายอืมก็นิดหน่อยน่ะแต่วันนี้พี่ไปเจอเรื่องแปลกๆมาด้วยล่ะเรื่องอะไรล่ะคะวสินทร์ได้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ลินดาฟังตั้งแต่อาการหอบกำเริบจนถึงหญิงชราที่ช่วยเหลือเขาไว้แปลกจริงๆนะคะแล้วพี่คิดจะตามหาคุณป้าคนนั้นไหมคะพี่กำลังคิดอยู่พี่รู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างเกี่ยวข้องกับคุณป้าคนนั้นเหมือนพี่เคยรู้จักแกมาก่อนงั้นหนูช่วยพี่ตามหานะคะหนูมีเพื่อนที่ทำงานในมูลนิธิช่วยเหลือคนยากจนเขาอาจจะมีข้อมูลอยู่บ้างขอบใจมากนะลินดาเอาไว้พรุ่งนี้ค่อยคุยกันต่อนะ หลังจากวางสายวสินทร์ก็ลูบจี้หยกเบาๆภาพของหญิงชราคนนั้นผุดขึ้นมาในความคิดพร้อมกับความรู้สึกอบอุ่นบางอย่างที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อนเช้าวันต่อมาเสียงจอแจของผู้คนในชุมชนแออัดก็ดังแว่วมาวสันต์ลุกขึ้นจากที่นอนโดยสีหน้าบึ้งตึงเขาเดินออกมาพบแม่ที่กำลังเตรียมอาหารเช้าอยู่ในครัวเล็กๆแม่ ผมว่าแม่ควรติดต่อพี่วสินทร์นะถ้าเขารวยเขาต้องช่วยเราได้แน่ๆนางวรรณาชะงักหันไปมองหน้าลูกชายคนเล็กด้วยสายตาที่เศร้าส้อยใจหนึ่งก็อยากจะให้ลูกชายคนเล็กได้อยู่อย่างสุขสบายแต่ในขณะเดียวกันนางก็ไม่อยากให้ลูกชายคนโตรู้ว่าตนคือแม่ด้วยว่ายังละอายใจที่ไม่ได้เลี้ยงดูลูกแม่ แม่ว่าเราอย่าไปรบกวนพี่เขาเลยนะปล่อยเขาไปมีชีวิตของเขาเถอะเราก็อยู่ส่วนของเรา
แต่เราแทบไม่มีจะกินแล้วนะแม่วสันต์ตะโกนออกมาก่อนจะเดินออกจากบ้านอย่างฉุนเฉียวมารดายืนนิ่งด้วยความเสียใจเธอไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีได้แต่ถอนหายใจเบาๆในขณะเดียวกันที่อพาร์ตเมนต์ของลินดาเธอกำลังพูดคุยโทรศัพท์กับวสินทร์แจ้งข้อมูลที่เธอได้สืบมาเกี่ยวกับหญิงชราที่วสินทร์ได้พบเจอทั้งสองตกลงที่จะออกไปตามหาด้วยกันในวันนี้ในระหว่างนั้นวสันต์ที่กำลังหงุดหงิดก็เดินไปเห็นรถหรูคันหนึ่งจอดอยู่เขาเกิดหมั่นไส้พวกคนรวยจึงใช้เหรียญในมือขูดข่วนรถคันนั้นจนเป็นรอยแต่ทันใดนั้นก็มีเสียงตะโกนดังขึ้นเฮ้ยนายจะทำอะไรน่ะวสันต์หันไปเห็นชายร่างใหญ่ในชุดคนขับรถวิ่งมาเขารีบวิ่งหนีแต่ก็ถูกจับได้ในที่สุดความวุ่นวายเกิดขึ้นจนในที่สุดวสันต์ก็ถูกนำตัวไปที่โรงพักนางวรรณาที่ได้ข่าวว่าลูกชายถูกจับก็รีบหอบสังขารมาที่โรงพักทันทีเพราะเป็นห่วงลูกชายเธอได้รับแจ้งว่าต้องจ่ายค่าเสียหายถึง50,000 บาทหญิงชราสุดลงกับพื้นร้องไห้เสียใจอย่างหนักเพราะไม่มีเงินที่จะเสียค่าปรับให้ลูกชายอย่าว่าแต่50,000เลยตอนนี้50 บาทก็ยังไม่มีติดกระเป๋าเลยวสันต์รู้สึกผิดที่ทำให้แม่ร้องไห้เขาคุกเข่าก้มลงกราบแม่ด้วยความสำนึกผิดแม่ผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจจะทำให้แม่เสียใจเลยไม่เป็นไรลูกแม่จะพยายามหาเงินมาประกันตัวลูกนะลูกคงต้องลำบากแล้วไม่เป็นไรครับคุณป้าผมไม่ติดใจเอาความครับเสียงชายคนหนึ่งดังขึ้นที่หน้าประตูทุกคนหันไปมองปรากฏว่าเขาก็คือวสินทร์เขาเป็นเจ้าของรถหรูคันนั้นและได้ถอนแจ้งความไม่เอาผิดวสันต์ด้วยเห็นว่าแม่ของเขาเคยช่วยชีวิตเขาไว้นางวรรณาตกตะลึงที่ได้เห็นลูกชายอีกครั้งแต่นางก็ไม่ได้แสดงอาการใดๆออกมาคุณคุณคือเจ้าของรถคันนั้นเหรอคะใช่ครับตอนนี้ลูกของคุณป้าไม่ต้องจ่ายค่าเสียหายแล้วนะครับขอบคุณมากเลยค่ะไม่อย่างนั้นป้าคงแย่แน่ๆเลยวสันต์ขอบคุณคุณเขาสิลูกนางวรรณาหันไปสะกิดลูกชายที่อยู่ข้างๆวสันต์จึงได้ขอบคุณและขอโทษเจ้าของรถคันนั้นซึ่งเมื่อเห็นวสันต์เขาก็รู้สึกผูกพันอย่างบอกไม่ถูกขณะที่ทั้งสองคุยกันลินดาก็มองดูด้วยความสงสัยเธอรู้สึกว่ามีบางอย่างแปลกๆในความสัมพันธ์ของวสินทร์และนางวรรณาแต่ก็ยังไม่กล้าถามอะไรวันนั้นจบลงด้วยความรู้สึกที่หลากหลายทั้งโล่งใจสับสนและความหวังทุกคนกลับไปพร้อมกับคำถามมากมายหลังจากเหตุการณ์ที่โรงพักวสินทร์ไม่สามารถลืมภาพของหญิงชราและชายหนุ่มคนนั้นได้เขารู้สึกว่ามีบางอย่างที่คุ้นเคยในตัวของพวกเขาโดยเฉพาะหญิงชราที่ดูแลเขาด้วยความเอาใจใส่เหมือนแม่ วันหนึ่งขณะที่วสินทร์นั่งทำงานอยู่ที่ห้องทำงานของเขา เขาหยิบจี้หยกพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวขึ้นมาพิจารณา ทันใดนั้นความทรงจำเลือนลางก็ผุดขึ้นมาในหัว เราต้องจากกันแล้วนะลูกรักสร้อยจี้หยกชิ้นนี้เป็นของขวัญชิ้นเดียวที่แม่จะให้ลูกได้จงสวมมันเอาไว้ตลอดเวลาเลยนะลูก เสียงแผ่วเบาของผู้หญิงคนหนึ่งดังขึ้นในความทรงจำวสันต์สะดุ้งเขารีบโทรหาลินดาทันทีลินดาเธอช่วยหาข้อมูลเกี่ยวกับคุณป้าคนนั้นให้พี่อีกทีได้ไหมพี่รู้สึกว่ามีบางอย่าง
ที่สำคัญมากเกี่ยวกับเธอลินดารับปากและเริ่มสืบหาข้อมูลอย่างจริงจังในขณะเดียวกันที่ชุมชนแออัดนางวรรณากำลังนั่งซ่อมเสื้อผ้าเก่าๆดวงตาเหม่อลอยวสินทร์เดินกลับเข้ามาในบ้านด้วยสีหน้าที่ตื่นเต้นและก็ดีใจแม่ครับผมได้งานแล้วนะจริงเหรอลูกงานอะไรเหรอจ๊ะที่ไหนเหรอลูกครับเป็นรปภที่บริษัทของเจ้าของรถหรูคันนั้นนะครับแม่เขาใจดีมากเลยนะครับนอกจากจะไม่เอาเรื่องผมแล้วเขายังให้งานผมทำด้วยนางวรรณาชะงักสีหน้าเปลี่ยนไปทันทีเออแม่ว่าแม่จะห้ามผมอีกเหรอผมสัญญานะว่าจะไม่ก่อเรื่องอีกนางวรรณาเงียบไปน้ำตาเริ่มเธอรู้ว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องบอกความจริงลูกแม่มีเรื่องต้องบอกเรื่องพี่ชายของลูกแท้จริงแล้วเขาก็คือเจ้าของรถหรูคันนั้นอะไรนะครับแม่เจ้านายของผมคือพี่วสินทร์พี่ชายแท้ๆของผมงั้นเหรอครับนางวรรณาพยักหน้าทั้งน้ำตาขณะที่นางวรรณากำลังจะเล่าต่อเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นลินดายืนอยู่หน้าประตูพร้อมกับวสินทร์สวัสดีค่ะคุณป้าหนูพาคุณวสินทร์มาหาค่ะเขาอยากคุยกับคุณป้านางวรรณาตกใจมองสบตาวสินทร์ที่ยืนอยู่ข้างหลังลินดาเธอรู้สึกว่าหัวใจเต้นแรงขึ้นวสินทร์ก้าวเข้ามาในบ้านสายตาของเขาจ้องมองมาที่นางวรรณาคุณป้าครับผมมีคำถามที่อยากจะถามคุณป้าครับนางวรรณายืนนิ่งน้ำตาไหลพรั่งพรูเธอรู้ว่าถึงเวลาแล้วที่ความจริงทั้งหมดจะต้องถูกเปิดเผยส่วนวสันต์ก็ยังคงอยู่ในอาการช็อกมองแม่ทีมองวสินทร์ทีเขาดีใจจนพูดไม่ออกและก่อนที่ทุกคนจะพูดอะไรนางวรรณาก็พูดขึ้นด้วยน้ำตาและน้ำเสียงที่สั่นเครือด้วยความรู้สึกผิดกับลูกชายคนโต ความจริงแล้วคุณคือลูกชายของฉันลูกทั้งสองเป็นพี่น้องกันวสินทร์และวสันต์มองหน้ากันด้วยความตกใจลินดายืนตะลึงนิ่งด้วยความตกใจเช่นกันวสินทร์น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัวเขาเองก็รู้สึกอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูกเมื่อได้พูดคุยและได้ใกล้ชิดกับหญิงชรานางวรรณาจึงได้เล่าถึงอดีตอันเจ็บปวดเมื่อ20ปีที่แล้วครอบครัวของเราลำบากมากพ่อของลูกป่วยหนักเราแทบไม่มีเงินรักษาวันหนึ่งก็มีคู่สามีภรรยาที่รวยมากมาขอวสินไปเลี้ยงพวกเขาสัญญาว่าจะให้ชีวิตที่ดีกับลูกแม่ไม่อยากยกลูกให้ใครแต่แม่ก็อยากให้ลูกมีอนาคตที่ดีแม่ตัดสินใจด้วยความจำใจหวังว่าสักวันเราจะได้กลับมาพบกันอีกวสินทร์ยืนนิ่งร้องไห้ออกมาเขานึกถึงความรู้สึกแปลกๆที่มีต่อนางวรรณาตั้งแต่วันแรกที่พบกันแม่ครับผมจำความรู้สึกวันนั้นได้ความอบอุ่นที่แม่ให้ผมในตอนเป็นเด็กวสินทร์เป็นคนแรกที่เดินเข้าไปกอดนางวรรณาด้วยความซาบซึ้งผมเข้าใจแล้วผมไม่โกรธแม่หรอกครับผมดีใจที่ได้รู้ความจริงจากนั้นวสินทร์ก็หันไปมองน้องชายผมรู้ว่ามันเป็นเรื่องยากที่จะยอมรับแต่เราเป็นพี่น้องกันนะวสันต์ผมอยากให้เรามีโอกาสรู้จักกันมากขึ้น
วสันต์มองหน้าทุกคนก่อนจะเดินเข้าไปกอดแม่และพี่ชายน้ำตาลูกผู้ชายก็ไหลออกมาวรรณากอดลูกชายทั้งสองเอาไว้แน่นเธอรู้สึกเหมือนว่าภาระอันหนักอึ้งถูกยกออกจากอกแม่รักลูกทั้งสองคนมากนะขอบคุณที่ให้อภัยแม่ลินดาที่ยืนมองภาพตรงหน้าก็รู้สึกซาบซึ้งเธอรู้สึกโชคดีที่ได้มีส่วนร่วมกับครอบครัวนี้วสินทร์หันไปมองลินดายิ้มให้กับเธอด้วยความขอบคุณลินดาขอบคุณนะที่ช่วยให้เราได้พบกันฉันดีใจที่ได้ช่วยค่ะ ในค่ำคืนนั้นทั้งสี่คนนั่งคุยกันยาวนานแบ่งปันเรื่องราวช่วง20 ปีที่ผ่านมามีทั้งเสียงหัวเราะร้องไห้ด้วยกันเป็นการเริ่มต้นใหม่ของครอบครัวที่กลับมารวมตัวกันอีกครั้งก่อนกลับวสินทร์บอกกับแม่และน้องชายว่าเขาอยากให้แม่กับน้องชายย้ายไปอยู่กับเขาเราจะใช้ชีวิตด้วยกันมากขึ้น วรรณาและวสันต์มองหน้ากันก่อนจะพยักหน้าตกลงด้วยความรู้สึกว่าชีวิตใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น2 เดือนผ่านไปนับตั้งแต่วันที่ความจริงถูกเปิดเผยชีวิตของทุกคนก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างมากวรรณาและวสันต์ได้ย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านหลังใหญ่ของวสินทร์การปรับตัวในช่วงแรกไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ด้วยความรักและความเข้าใจของทุกคนจึงค่อยๆเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันส่วนพ่อแม่บุญธรรมของวสินทร์ก็ไม่ได้กีดกันแต่อย่างใดและยินดีที่ลูกชายได้เจอแม่ที่แท้จริงบ้านหลังนี้จึงเต็มไปด้วยความอบอุ่นเป็นครอบครัวใหญ่ส่วนลินดาก็ได้คบหากับวสินทร์อย่างจริงจังและเข้านอกออกในบ้านหลังนี้ราวกับว่าเป็นคนในครอบครัว วสินเองก็ตั้งใจทำงานและเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนดีและได้เลื่อนตำแหน่งมาเป็นพนักงานประจำนางวรรณามองดูลูกๆของเธอด้วยความภาคภูมิใจเธอนึกถึงช่วงเวลาอันยากลำบากที่ผ่านมาและรู้สึกขอบคุณโชคชะตาที่ทำให้ครอบครัวได้กลับมาอยู่ร่วมกันอีก ในคืนนั้นขณะที่นางวรรณานั่งอยู่ในห้องนอนของเธอ เธอหยิบรูปถ่ายเก่าๆของครอบครัวขึ้นมาดู ภาพของเธอสามีและลูกน้อยทั้งสอง เธอยิ้มผ่านน้ำตาแห่งความสุข แล้วก็พูดกับรูปถ่ายของสามีที่รักคุณเห็นไหมลูกๆของเรากลับมาอยู่ด้วยกันแล้วฉันหวังว่าคุณคงจะมีความสุขเหมือนกับฉันไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตามจากนั้นนางก็วางรูปลงและปิดไฟเข้าห้องนอนด้วยความรู้สึกอิ่มเอมใจรู้ว่าพรุ่งนี้และวันต่อๆไปเธอจะได้ตื่นขึ้นมาพบกับครอบครัวที่อบอุ่นและสมบูรณ์อีกครั้งจบบริบูรณ์